แจ้งลูกค้าเปลี่ยนจอต่อจอนอกได้ออกในปกติยังแต่จอในใช้บ่ได้ลูกค้าเฮ็ดหมอแม็กซี่นี่
4ถึง40นาทีก็สามารถพับเครื่องได้เจ้าถ้าไม่สนใจจอ Macbook ฮัก Macbook แตกหรือว่าอีหยังก็อย่าตกกระแทกใช้บ่ได้เปิดบ่ขึ้นสามารถสอบถามได้เด้อเจ้าเขามีอะไรพร้อมมีอะไรเปลี่ยนหรือว่าพร้อมเปลี่ยนทุกอย่างเลยแหละหาสินค้าตัวไหนพวกนี้เขาก็จะแจ้งลูกค้าว่าต้องสั่งอย่างประมาณนี้เจ้ารอเจ้าขอบใจเจ้า